รักแฟนเพจนักขาฟิตบล็อกคลิปนี้นะคะโอจะมาสอนวิธีการวัดความยาวเชือกว่าตัดเชือกยังไงให้เหมาะสมกับส่วนสูงของผู้กระโดดนะคะเราจะได้กระโดดแล้วไม่ติดไม่ฟาดหัวไม่ฟาดเท้านะคะเชือกของนักขาฟิตบล็อกจะมีทั้งหมด2รุ่นด้วยกันคืออันนี้นะคะเป็นรุ่น beginner และอันนี้เป็นรุ่น cable นะคะ professional 2รุ่นนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวมาฟังรีวิวกันด้วยความยาวของเชือกเราควรจะวัดยังไงให้เหมาะสมกับการกระโดดของเรานะคะรุ่น beginner นี่จะมีทั้งหมด2เส้นด้วยกันคือเชือกตันและเชือกเบาซึ่งสามารถใช้กับด้ามคู่เดิมได้นะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีในการตัดปรับความยาวถอดเชือกยังไงเปลี่ยนเชือกยังไงเพื่อที่จะประกอบเข้าไปกับด้ามนะคะเชือกตัวนี้จะต้องใช้ครีมตัดนะคะเพราะเป็นเคเบิลเตรียมครีมกันไว้เลยแล้วเดี๋ยวไปดูรีวิวกันค่ะเชือกรุ่น beginner นะคะกับเชือกรุ่น cable ที่เป็น professional เนี่ยนะคะความแตกต่างก็จะมีอยู่ว่าตัวเชือกรุ่น beginner นี้นะคะเชือกจะต่อตรงออกมาจากส่วนของด้ามแบบนี้เลยแต่เชือกรุ่น cable นะคะเชือกจะเป็นลักษณะตั้งฉากกับตัวด้ามนะคะเพราะฉะนั้นวงการหมุนของมันเนี่ยก็จะค่อนข้างจะแน่นอนนิ่งนะคะไม่มีความโค้งของเชือกเข้ามาในขณะที่กระโดดนะคะแต่สำหรับคนที่เริ่มฝึกใหม่ๆนะคะตัวเชือก beginner เนี่ยมันเป็นพลาสติกเพราะฉะนั้นเวลาโดนฟาดมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่มันโอเคเนาะทำให้เราไม่รู้สึกท้อแท้เกินไปกับการฝึกกระโดดนะคะเพราะคนที่โดดใหม่ๆเนี่ยมีติดทุกคนแหละไม่มีใครที่โดดแล้วคล่องลื่นเลยโดยไม่ติดนะคะแต่พอมาเป็นเคเบิลปุ๊บเริ่มใช้จากเคเบิลเนี่ยอาจจะเจ็บนิดนึงเวลาโดนถูกฟาดนะคะแต่ถ้าใช้รุ่นนี้แล้วโดดแล้วชอบแล้วเก่งขึ้นแล้วแนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ไปใช้นะคะใช้ดีใช้ทนวิธีการวัดความยาวของเชือกนะคะให้พอดีกับส่วนสูงของผู้โดดนะคะทำได้โดยการที่เราตัดเชือกแล้ววัดความยาวโดยเหยียบที่กึ่งกลางของเชือกแบบนี้นะคะทั้งสองข้างเลยถ้าเราใส่รองเท้ากระโดดให้ใส่รองเท้าตอนวัดด้วยนะคะปลายของด้ามเชือกเนี่ยควรจะอยู่ที่พอดีกับรักแร้ของเรานะคะสำหรับคนที่เพิ่งหัดโดดใหม่ๆให้วัดที่ระดับนี้นะคะส่วนคนที่โดดมาสักระยะหนึ่งแล้วต้องการสปีดเชือกที่เร็วขึ้นผมแนะนำให้ตัดให้สั้นลงอีกค่ะอย่างของผมเองเนี่ยผมใช้โดยโดดที่ความยาวเชือกประมาณระดับนี้นะคะอย่างเชือกเส้นนี้ตอนนี้จะยาวไปสักนิดนึงสำหรับสปีดที่โอโดดอยู่นะคะวิธีตัดเชือกกระโดดรุ่น beginner นะคะตัดง่ายได้มากเลยอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือกรรไกร1อันนะคะกรรไกรอะไรก็ได้นะคะใช้ได้เพราะว่าเชือกรุ่นนี้ไม่ได้เหนียวมากนะคะใช้กรรไกรธรรมดาตัดได้ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกเราจะต้องแกะก้นของตัวด้ามออกมาก่อนนะคะเชือกที่ขายไปเนี่ยจะเป็นด้ามสีเดียวกันนะแต่อันนี้เป็นของโอที่ใช้เองต้องทำสลับด้ามสีไว้จะได้ไม่เผลอหยิบส่งให้ลูกค้านะคะเพราะว่าเชือกตัวนี้จะตัดใช้แล้วเป็นเชือกส่วนตัวนะคะแกะเอาตัวแคปที่ก้นนะคะแบบนี้ออกก่อนเลื่อนเชือกกระโดดขึ้นมาเราก็จะเห็นตัวเป็นตัวล็อกของเชือกนะคะอยู่อย่างนี้ทั้งสองข้างเลยจะมีตัวล็อกอยู่แบบนี้นะคะให้เราแกะมันจะมีแยกกันได้2ชิ้นนะคะให้แกะซึ่งมันอาจจะค่อนข้างจะเหนียวแข็งหน่อยนะคะต้องดึงออกแรงนิดนึงแกะออกมาก็จะประกอบไปด้วย2เส้นแบบนี้นะคะ2ชิ้นแบบนี้เมื่อแกะออกมาแล้วเราวัดขนาดเชือกที่เราต้องการไปอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาจุกของมันนะคะใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกซะให้เรียบร้อยตอนที่ตัดนะคะพยายามตัดให้เหลือความยาวเอาไว้เพราะว่าเชือกรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะเก็บความยาวของเชือกไว้ในด้ามได้นะคะเราไม่ต้องตัดจนสั้นจนเกินไปเพราะว่าถ้าเราตัดสั้นเกินไปเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้แต่ถ้ายาวเกินไปเราตัดใหม่จนกว่าจะพอดีได้เพราะฉะนั้นตัดให้เหลือปลายไว้ก่อนเยอะไว้ก่อนนะคะแล้วก็ดึงกลับลงไปใส่จุกปิดล็อกเหมือนเดิมเราตัดที่ข้างเดียวก็ได้นะคะไม่ต้องตัดทั้งสองข้างวัดความยาวให้พอดีแล้วก็ปิดล็อกเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ลองวัดดูว่ามันพอดีไหมถ้ายังไม่พอดีก็ขยับตัดใหม่นะคะอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะพอดีแล้วลองโดดดูว่าโอเคเข้าที่เข้าทางหรือยังวิธีเปลี่ยนเชือกนะคะเชือกรุ่น beginner นี่จะมี2เส้นด้วยกันคือเชือกหนักนะคะซึ่งเป็นเชือกตันอันนี้สีบรอนซ์และเชือกเบาแล้วแต่ว่าใครเลือกซื้อสีอะไรไปนะคะจะเปลี่ยนเชือกเนี่ยก็ทำได้โดยการทำเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่เราจะตัดเชือกนะคะเราก็แกะเอาก้นมันออกแบบนี้แกะก้นมันออกก่อนนะคะแต่อันนี้จะต้องเปิดทั้งสองข้างเลยทั้งสองปลายเลยดึงขึ้นมาแล้วแกะเอา
แคปมันออกนะคะทั้งสองอันเลยทุกส่วนทุกชิ้นนะคะถอดเอาออกเลยอันนี้ด้วยสองข้างเลยแล้วก็ดึงเอาเชือกออกจากด้ามนะคะดึงเชือกออกจากด้ามแบบนี้ได้มาเป็นด้ามเปล่าๆอย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาเชือกเบาซึ่งเราได้มาในเซตนะคะประกอบลงไปร้อยเข้าไปนะคะที่ด้านนี้ใส่ตัวล็อกซะก่อนตัวล็อกต้องใส่ตัวถ้วยมันก่อนนะคะใส่ตัวถ้วยลงไปเอาด้านนี้คว่ำลงให้มันล็อกกันปึ๊บแบบนี้นะคะโอเคอีกด้านหนึ่งทำแบบเดียวกันใส่ปลายเข้าไปแบบนี้นะคะใส่ไปจากฝั่งนี้นะใส่ถ้วยลงไปก่อนนี้ใส่ตัวล็อกนะคะกดให้มันล็อกเข้าหากันนะคะดึงเชือกกลับลงมาปิดจุกที่ก้นนะคะแบบนี้อย่าลืมที่จะต้องวัดขนาดของเชือกนะคะให้พอดีอย่างเงี้ยเชือกมันมาค่อนข้างยาวเราก็รู้แล้วว่าเชือกยาวเกินไปเราก็มาร์กจุดไว้ว่าเราจะตัดที่ตรงไหนนะคะยังยาวไปนิดเราก็ขยับตอนนี้อาจจะไม่ตัดแล้วนะคะแต่ขยับตัวล็อกนะคะขยับตัวล็อกนะคะให้ลงมาต่ำกว่าเดิมเพื่อเก็บความยาวของเชือกเอาไว้ในด้ามนะคะสามารถจะขยับได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ปิดแล้วก็ใส่ตัวล็อกลงไปนะคะทีนี้เชือกก็จะยาวพอดีกับที่เราต้องการแล้วไม่ได้มากเลยเชือก2เส้นนี้ต่างกันยังไงนะคะเชือกหนักเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าเวลาโดดแรงเหวี่ยงจะดีนะคะแต่ว่าจะทำให้ปวดแขนล้าไหล่ล้ากล้ามเนื้อแขนท่อนปลายอะไรอย่างเงี้ยได้เร็วกว่าเชือกเบาเนี่ยจะต้องใช้แรงเหวี่ยงของตัวเองช่วยนิดหน่อยมากกว่าตัวเชือกหนักซึ่งมีแรงเหวี่ยงในตัวเชือกเองนะคะแต่ทำให้กล้ามเนื้อของไหล่ของแขนเนี่ยไม่ล้าเร็วสำหรับการโดดใน beginner เนี่ยกล้ามเนื้อล้าเร็วมันก็จะโดดได้ไม่นานนะคะเชือกเบาก็จะเหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นฝึกแล้วเวลาฟาดเนี่ยจะเจ็บน้อยกว่าเชือกที่มีน้ำหนักมากด้วยค่ะวิธีตัดเชือกรุ่น professional นะคะรุ่นเคเบิลนะคะวิธีตัดเชือกรุ่นนี้ต้องมีอุปกรณ์นะคะคือครีมสำหรับตัดเชือกนะคะเพราะว่าเคเบิลจะค่อนข้างเหนียวนิดนึงตัดให้ยาวเผื่อไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเชือกรุ่นนี้สามารถจะเหลือปลายยาวออกมาฝั่งนี้ได้เดี๋ยวพอมันพอดีแล้วเราปรับพอดีแล้วเราค่อยตัดปลายข้างนี้นะคะการที่เราจะตัดเชือกนี้ให้หมุนที่ตัวล็อกตัวนี้นะคะยาวไปอยู่เลยเอาเลือกอีกหน่อยส่วนปลายที่เราตัดออกไปเนี่ยมันจะมีตัวเก็บเชือกปลายเชือกนะคะไม่ให้มันคมบาดเราอย่าลืมไปถอดเอาออกมาก่อนอย่าทิ้งไปด้วยแล้วก็มาเสียบกลับเข้าที่ปลายเชือกที่เราตัดไว้แล้วนะคะเคเบิลจะได้ไม่ตำมือตำแขนขาเวลากระโดดนะคะตัดเสร็จแล้วมาลองกระโดดกันดูค่ะเชือกรุ่นโปรนะคะโอเคเยี่ยมเทสเชือกรุ่น beginner กันบ้างนะคะอันนี้สีบรอนซ์จะเป็นเชือกตันที่จะมีน้ำหนักมากกว่านิดนึงโดดลื่นโดดคล่องดีเหมือนกันใช้อะไรไม่ได้ยอดเยี่ยมรุ่น beginner ซึ่งได้เชือก2เส้นเลยคือเชือกหนักและเชือกเบานะคะราคาสุดพิเศษ290 บาทเท่านั้นส่งลงทะเบียนฟรีทั่วประเทศนะคะส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นเคเบิลซึ่งเป็นรุ่น professional นะคะราคาแค่490 บาทถูกมากๆเลยนะคะเคเบิลปกติไม่มีราคานี้นะคะทั้ง2รุ่นนะคะช่วงนี้มี
แถมพิเศษคือถุงผ้าไนล่อนนะคะ ให้ใส่เอาไปกระโดดกันได้ทุกที่ทุกสถานการณ์นะคะเพจ Facebook นะคะหน้าเว็บนัทถาฟิตบล็อกนะคะมี YouTube ด้วยก็ชื่อเดียวกันนะคะนัทถาฟิตบล็อกเหมือนกันสามารถติดตามกันได้สั่งของเข้ามาที่ทางเพจได้นะคะจะมีหน้าช้อปปิ้งคาร์ทที่เปิดไว้ติดต่อสอบถามเข้ามาสั่งเชื่อกันได้ตลอดเวลานะคะยังมีสินค้าอื่นๆที่ขายในเพจของนัทถาฟิตบล็อกด้วยนะคะสอบถามเข้ามาได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใน YouTube นะคะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กันได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ติดตามสวัสดีค่ะ